นายเฮอร์มาน ฮาลูเชนโกรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานของยูเครนรายงานผ่านแพลตฟอร์มเทเลกราฟว่ารัสเซียโจมตีโรงงานพลังงานของยูเครนใน 3 ภูมิภาคช่วงคืนวันที่ 26 ถึง 27 เมษายนสร้างความเสียหายให้กับอุปกรณ์และคนงานด้านพลังงานได้รับบาดเจ็บอย่างน้อย 1 คนการโจมตีของรัสเซียมุ่งเป้าไปที่ภูมิภาคดานิโปรเปโตฟตอนกลางของยูเครนและพื้นที่ทางตะวันตกของดวิฟและอิวานโนฟรานคิฟด้านดีเทคบริษัทพลังงานเอกชนรายใหญ่ที่สุดของยูเครนก็ออกแถลงการระบุว่าศัตรูโจมตีโรงงานพลังงานของยูเครนอย่างหนักหน่วงอีกครั้งอุปกรณ์ของบริษัทได้รับความเสียหายอย่างหนักในขณะนี้เจ้าหน้าที่ด้านพลังงานกำลังพยายามประมวลผลที่จะตามมาจากการโจมตีครั้งนี้ซึ่งก็มีโรงไฟฟ้าพลังความร้อน 4 แห่งของบริษัทได้รับผลกระทบแต่ยังไม่พบผู้เสียชีวิตแต่อย่างใดทั้งนี้มีรายงานด้วยว่าเมืองสไตรภูมิภาคลวิฟทางตะวันตกของยูเครนซึ่งเป็นสถานที่เก็บก๊าซที่ใหญ่ที่สุดของยูเครนถูกโจมตีอีกครั้งโดยเป็นการผสมผสานระหว่างขีปนาวุธครูซมิสไซล์และขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงคิวซานก่อนหน้านี้ดมิทรีเพสคอฟโฆษกแห่งทำเนียบเครมลินของรัสเซียได้ออกมาย้ำตลอดว่ากองทัพรัสเซียกำลังโจมตีโรงงานด้านพลังงานอุตสาหกรรมการป้องกันหรือบัญชาการทหารและการสื่อสารทั่วยูเครนส่วนอาคารที่อยู่อาศัยหรือโครงสร้างพื้นฐานทางสังคมนั้นกองทัพจะไม่โจมตีซึ่งตั้งแต่วันที่ 22 มีนาคมเป็นต้นมากองกำลังรัสเซียได้เพิ่มการทิ้งระเบิดในภาคพลังงานของยูเครนโดยโจมตีสถานีความร้อนและไฟฟ้าพลังน้ำและโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานอื่นๆเกือบทุกวันอย่างไรก็ดีรัสเซียจะไม่โจมตีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์หรือโรงงานผลิตไฟฟ้าพลังงานสีเขียวเพราะด้วยโรงงานไฟฟ้าพลังงานสีเขียวนั้นมีขนาดเล็กและตั้งกระจายอยู่ไปทั่วประเทศดังนั้นเป้าหมายหลักของรัสเซียก็คือปิดการใช้โรงงานไฟฟ้าพลังความร้อนและโรงไฟฟ้าพลังน้ำซึ่งเป็นทรัพย์สินที่มีบทบาทหลักในระบบไฟฟ้าก็คือสามารถเพิ่มการผลิตไฟฟ้าได้อย่างรวดเร็วในตอนเช้าและเย็นเมื่อปริมาณการใช้เพิ่มขึ้นซึ่งระบบไฟฟ้านี้สามารถทำงานได้อย่างปลอดภัยเมื่อมีการรักษาสมดุลเท่านั้นด้วยปริมาณการใช้ไฟฟ้าต้องเท่ากับการผลิตไฟฟ้าแต่เมื่อความสมดุลนี้หยุดชะงักปัญหาไฟฟ้าดับก็จะเกิดขึ้นและนับตั้งแต่เริ่มปฏิบัติการจนถึงวันนี้ที่เข้าสู่ปีที่ 3ยูเครนได้สูญเสียการผลิตพลังงานความร้อนไปประมาณ 80% และกำลังการผลิตไฟฟ้าพลังน้ำประมาณ 35%ระบบพลังงานอ่อนแอลงเรื่อยๆยูเครนต้องเผชิญกับภาวะขาดไฟฟ้าและรัฐบาลจำเป็นจะต้องเริ่มใช้มาตรการตัดไฟตามกำหนดเวลาในหลายภูมิภาคและหันมานำเข้าไฟฟ้าฉุกเฉินด้วยแม้ว่าอุปกรณ์บางส่วนจะสามารถซ่อมแซมได้แต่ยูเครนก็จำเป็นต้องพัฒนาการผลิตแบบกระจายโดยใช้ก๊าซธรรมชาติซึ่งก็เป็นประเด็นที่มีการถกเถียงกันมากแต่ก็ไม่มีอะไรเคลื่อนไหวไปมากกว่าการพูดคุยกันเลยและสิ่งสำคัญก็คือการส่งเสริมการป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนและปิดน่านฟ้าโดยสมบูรณ์เนื่องจากหากไม่มีมาตรการเหล่านี้ก็ไม่มีประโยชน์ที่จะสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินเก่าขึ้นมาหรือสร้างโรงไฟฟ้าที่ใช้ก๊าซธรรมชาติมาเป็นเชื้อเพลิงใหม่ซึ่งในระหว่างนี้ประชาชนทำได้ดีที่สุดคือการประหยัดไฟฟ้าตามที่ภาครัฐแนะนำเท่านั้นขณะที่ RIA Novosti สื่อรัสเซียรายงานว่าในพื้นที่ครัสโนดาและไครเมียมีโดรนยูเครน 68 ลำถูกยิงตกในช่วงข้ามคืนกระทรวงกลาโหมรัสเซียรายงานว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาความพยายามของรัฐบาลเคียฟในการโจมตีโดยใช้โดรนพิฆาตต่อเป้าหมายในอาณาเขตของรัสเซียถูกหยุดลงระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ปฏิบัติหน้าที่เหนือดินแดนครัสโนดาถูกทำลายและสกัดโดรนยูเครนได้ถึง 66 ลำและมี 2 ลำถูกทำลายเหนือคาบสมุทรไครเมียโรมันชินยากอฟสกี้หัวหน้าเขตพื้นที่เซลาเวียนสกี้แจ้งว่าเสาโรงกลั่นได้รับความเสียหายหลังจากการโจมตีด้วยโดรนถึง 9 ครั้งต่อมาสำนักงานปฏิบัติการภูมิภาคได้รับรายงานความเสียหายว่าเกิดเพลิงไหม้บนพื้นที่ประมาณ 5 ตารางเมตรและก็ได้ทำการดับเรียบร้อยแล้วทั้งนี้กระทรวงกลาโหมรัสเซียเผยด้วยว่ากองทัพยูเครนพยายามโจมตีเป้าหมายในดินแดนรัสเซียเป็นประจำโดยใช้ปฏิบัติการจากโดรนมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ